สวัสดีค่ะพี่กราบสวัสดีพี่ชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ค่ะน้องขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อเช่าบูชาพระนะคะพี่ท่านใดสนใจองค์ไหนนะคะสามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์0614900116ได้เลยค่ะพี่เบอร์โทรนี้นะคะโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะวันนี้ก็มาพบกันในช่วงของวันศุกร์นะคะสุดสัปดาห์นะพี่นะพี่ท่านใดที่ว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอน้องได้ยาวๆเลยนะคะน้องมาเปิดพระบ้านพระเหมาในราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะเบอร์โทรก็0614900116ค่ะพี่เบอร์โทรนี้นะคะโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะหากมีองค์ที่ชอบองค์ที่ใช่ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านไปก็ใส่ด่วนใส่ตรงหากันได้เลยค่ะพี่ค่ะน้องจะเน้นย้ำค่ะพี่แจ้งกันในทุกคลิปทุก EP นะว่าพระน้องนะคะได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะต่างที่มาต่างวาระกันอยากให้พี่ทุกท่านเลือกชมให้ชอบดูให้ใช่นะคะก่อนจะตัดสินใจกันไปค่ะพี่เปิดด้วยองค์แรกค่ะพี่รายการนี้เป็นรูปพ่อเที่ยงน่วมมานานะคะด้านหลังเป็นรอยยันนะคะพี่ค่ะสวยจัดชัดจริงค่ะพี่รูปสวยๆไปพร้อมกรอบแบบนี้ค่ะพี่ค่ะพ่อเที่ยงน่วมมานานะคะหากพี่ท่านใดชอบนะองค์นี้รายการนี้นะคะจัดกันไปได้เลยค่ะพี่น้องขอที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทนะรูปเหมือนพ่อเที่ยงนะคะพี่ขาความสวยนะคะพี่ขาดูความสวยดูอักขระดูด้านหลังค่ะพี่รายการนี้เนาะขอที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทนะคะลำดับต่อไปจะเป็นสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนค่ะพี่ขาสมเด็จโตนะคะด้านหลังปั๊มระฆังมาแบบนี้ค่ะพี่สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนสมเด็จโตนะคะพี่ขารายการนี้เนาะสวยๆเดิมๆแบบนี้ไปพร้อมกรอบเก่าค่ะพี่ไปพร้อมกรอบเก่าแบบนี้เลยนะคะรายการนี้ค่ะพี่ขาน้องขออนุญาตแบ่งปันเลยนะคะพี่ขออยู่ที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทนะดูชอบดูใช่จัดกันไปได้เลยค่ะพี่ขาไม่ต้องรอช้าเนาะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยหลวงพ่อปานนะคะคีหนุมานค่ะพี่หลวงพ่อปานคีหนุมานนะคะด้านหน้าค่ะพี่ขาเห็นผิวเก่าๆเนื้อเดิมๆประมาณนี้เลยค่ะพี่ด้านหลังค่ะพี่ขาอันนี้ด้านหลังนะด้านหลังมีอุดมวลสารมานะคะพี่ขานี่ผิวสวยๆค่ะพี่เป็นเนื้อดินเก่าแบบนี้นะคะรายการนี้ขอที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขารายการต่อไปจะเป็นเหรียญอาแปะนะคะอาแปะลงสีค่ะพี่ขาเหรียญท่านอาจารย์โงกิมโคยนะคะเหรียญรุ่นหนึ่งท่านอาจารย์โงกิมโคยนะคะนี่พี่ดูผิวด้านหน้านะติดเงาสะท้อนนิดนึงนะพี่นะด้านบนก็จะเป็นนี่เลยท่านอาจารย์นะคะท่านอาจารย์โงกิมโคยนะคะด้านหลังก็จะเป็นอักขระนะคะพี่ขานี่เลยฉลองอายุ79 ปีนะคะ9 สิงหาคม19จังหวัดปทุมธานีค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนท่านอาจารย์โงกิมโคยนะคะเหรียญนี้รายการนี้เอาไปที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทเช่นกันนะเหรียญสวยๆเลยนะพี่นะหากชอบหรือใช่ก็จัดกันไปได้เลยค่ะพี่ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นนี่เลยพระสมเด็จค่ะพี่ผิวเก่าๆเนาะรายการนี้เนาะพระสมเด็จนะคะพี่ดูผิวต่างๆค่ะพี่สวยจัดชัดจริงค่ะพี่ค่ะอยู่ในกรอบเรียบร้อยนะคะวันนี้เนาะเรียมพลาสติกค่ะพี่เรียบร้อยนะคะได้ไปนี่คือไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่ค่ะสวยจัดชัดเจนนะคะ
รายการนี้นะคะองค์นี้ขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทนะคะลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นนี่เลยพระสมเด็จพิมพ์ตุ๊กตานะคะพี่ขาพระสมเด็จพิมพ์ตุ๊กตาในผิวสวยๆค่ะพี่ผิวสวยๆเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังเนาะเนื้อหาด้านหน้านะคะด้านข้างค่ะพี่สวยจัดชัดเจนค่ะพี่ค่ะสวยจัดชัดเจนเลยนะองค์นี้รายการนี้เนาะผิวเก่าๆเดิมๆคาบแน่นๆแบบนี้นะคะพี่ขาสมเด็จพิมพ์ตุ๊กตานะพี่รายการนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทนะคะลำดับต่อไปจะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่สมเด็จวัดระฆังนะคะรายการนี้เนาะผิวด้านหน้านะคะเปียกทองมานะพี่นะด้านหน้าเปียกทองมาแบบนี้เลยพี่ดูคาบสวยจัดค่ะพี่ดูผิวรายการนี้องค์นี้นะคะน้องขออนุญาตแบ่งปันเลยพี่ดูเนื้อหามวลสารด้านหลังนะคะขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่ค่ะขอองค์ละ600 บาทเท่านั้นค่ะพี่600 บาทนะคะดูชอบดูใช่จัดไปได้เลยค่ะพี่ไม่ต้องรอช้ากันเนาะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านอยู่ที่องค์ละ600 บาทเท่านั้นนะคะลำดับต่อไปค่ะพี่ๆเป็นพระขุนแผนพายหงส์พายกุมารนะคะพี่ค่ะขุนแผนพายองค์นี้เหมือนจะเป็นพายหงส์พายกุมารนะพี่นะนี่พี่ดูคาบความเดิมนะคะผิวพรรณต่างๆค่ะพี่เงินทองไหลมาแม่กุมารเรียกทรัพย์นะคะสวยจัดชัดเจนค่ะพี่ขานี่รายการนี้เนาะเนื้อหามวลสารด้านหลังค่ะพี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่ขาขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆนะองค์นี้รายการนี้น้องขออยู่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทนะคะลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นพระสมเด็จนะคะหลวงปู่โตะนะคะพี่ขาดูผิวด้านหน้าค่ะพี่ผิวสวยๆแบบนี้เนาะองค์นี้รายการนี้ขออนุญาตแบ่งปันเลยละกันนะคะแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านอยู่ที่องค์ละ600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทนะคะพี่ๆท่านใดนะคะชมรูปภาพไม่ชัดสามารถทักมาสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรูปทุกองค์เลยนะคะองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาพระพุทธชินราชเนาะเป็นเหรียญนะคะพี่ขาสวยๆเลยค่ะพี่ๆนี่รายการนี้เนาะด้านหลังจะเป็นอกเราแบบนี้ค่ะพี่รายการนี้องค์นี้นะคะเหรียญรูปเหมือนพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆไปพร้อมกล่องค่ะพี่ขาขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะเหรียญรูปเหมือนพระพุทธชินราชองค์นี้รายการนี้น้องขออยู่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเผื่อใครอยากแบบอยากเก็บไว้เนาะพี่ๆเนาะรายการนี้นะลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นนี่เลยรูปนะคะรูปประติมากรคุณพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆค่ะรูปเหรียญรูปเหมือนประติมากรนะคะคุณพ่อวัดบ้านแหลมค่ะพี่รุ่นนี้ได้มาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆค่ะ
เหรียญห่วงเชื่อมด้านหน้าด้านหลังเลยสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆอักขระชัดเจนนะคะ เส้นต่างๆคมจัดชัดเจนแบบนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆค่ะขออนุญาตแบ่งปันให้กันเลยนะคะองค์นี้รายการนี้ค่ะพี่ๆองค์นี้รายการนี้น้องขออยู่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทนะคะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเปิดต่อด้วยเหรียญนี้ค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ขาสวยจัดค่ะพี่ขาเหรียญนี้ก็สวยจัดชัดเจนนะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ขาเม็ดหูเม็ดตาชัดๆริ้วหน้าผากริ้วจีวรชัดเจนค่ะพี่ขาด้านหลังเนาะอักขระข้อความนะคะแล้วก็มีปั๊มมาแบบนี้ค่ะพี่สวยๆค่ะพี่ขาสำนักสุสานไตรรัตน์นะคะจังหวัดลำปางค่ะพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกเหรียญนี้นะคะพี่ขานี่ขอบตัดด้านข้างค่ะขอบตัดด้านข้างเลยค่ะพี่รายการนี้เนาะขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะองค์นี้รายการนี้ขอที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาเช่นกันนะลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะพี่ได้มานะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่ขาสภาพด้านหน้าจะดูสึกนิดนึงนะพี่นะโดยรวมคือสวยค่ะพี่นี่เลยเหรียญห่วงเชื่อมนะคะหลวงพ่อฉุยค่ะพี่ขาขอบตัดด้านข้างค่ะองค์นี้รายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆค่ะน้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ600 บาทนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญรูปเหมือนนะคะพี่ค่ะเหรียญรูปเหมือนลงยาลงดำลมดำแบบนี้ค่ะพี่หลวงพ่อลีนะคะพี่ค่ะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อลีนะคะผิวสวยๆเก่าๆเลยค่ะพี่เห็นไหมเหรียญหลวงพ่อลีนะคะรายการนี้เนาะขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะรูปเหมือนหลวงพ่อลีองค์นี้รายการนี้นะคะแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทนะคะองค์นี้ก็คือสวยจัดชัดเจนนะคะผิวเดิมๆนะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นหลวงพ่อสุดค่ะพี่องค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยๆแบบนี้เลยพี่ดูภาพต่างๆหลวงพ่อสุดเหรียญนี้รายการนี้นะคะพี่ๆขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะองค์นี้น้องขออยู่ที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ600 บาทเช่นกันนะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทาค่ะพี่ค่ะไม่แน่ใจรุ่นอะไรนะพี่นะรายการนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆได้มาเป็นเหรียญรุ่นนี้นะคะพี่ค่ะด้านหลังก็คือมีเส้นสายมีอักขระชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ค่ะคมจัดชัดเจนแบบนี้นะคะได้ไปนี้ไม่ผิดหวังกันค่ะพี่รับรองว่าสวยตรงปกแน่นอนนะคะทั้งร้านส่งเร็วส่งไวส่งจริงนะคะพี่ค่ะเหรียญนี้รายการนี้นะคะพี่ค่ะเหรียญนี้รายการนี้เนาะขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ600 บาทเช่นกันนะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะ
องค์นี้ค่ะพี่ค่ะรายการนี้เนาะเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทค่ะพี่ค่ะ600 บาทนะคะลำดับต่อไปค่ะพี่จะเป็นเหรียญนะคะพระล่วงค่ะพี่ค่ะเป็นเนื้อกราบขออภัยค่ะพี่เป็นเนื้อชิ้นเก่านะคะพี่ค่ะได้มาเป็นเนื้อชิ้นเก่าแบบนี้เลยนะรายการนี้นะคะพี่ค่ะองค์นี้รายการนี้เนาะขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทค่ะพี่ค่ะ600 บาทนะคะลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ศุกร์นะด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ค่ะพี่ค่ะหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะหลวงปู่ศุกร์เก่าๆเดิมๆค่ะพี่ผิวเก่าๆเดิมๆนะองค์นี้รายการนี้นะคะรูปเหมือนหลวงปู่ศุกร์นะคะขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่รายการนี้เหรียญนี้นะคะแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ600 บาทนะคะลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะองค์นี้รายการนี้เอาไปที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะดูผิวเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เนาะขอ600 บาทค่ะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ค่ะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่เห็นไหมหลวงพ่อไข่วัดบพิตรพิมุกค่ะพี่สวยจัดค่ะพี่ขาเหรียญนี้เนาะนี่รายการนี้เหรียญนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะขอบตัดด้านข้างสวยๆแบบนี้นะคะขอที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ไม่แน่ใจนะคะเขาเรียกปิดตาอะไรนะพี่ๆนะใต้ฐานมียันอุแบบนี้ค่ะพี่ขายันอุแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสวยๆเนาะใต้ฐานยันแบบนี้เลย รายการนี้นะคะพี่แบ่งปันให้กันอยู่ที่600 บาทแล้วกันนะคะพี่ๆค่ะขออยู่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยค่ะพี่เหรียญนะคะหลวงปู่โตะค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่โตะเนาะและผิวเก่าๆค่ะพี่คาบแน่นๆแบบนี้เนาะเหรียญผิวสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะเหรียญผิวสวยๆเลยนะคะรายการนี้นะพี่ๆด้านหลังค่ะพี่รายการนี้องค์นี้นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะพี่ๆให้กันในราคาแบ่งปันอยู่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ600 บาทนะคะลำดับต่อไปเดี๋ยวเปิดต่อด้วยตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะไปพร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่ตะกรุดดอกเก่าๆนะคะดูเหรียญนะคะพี่ค่ะนี่เหรียญได้ไปพร้อมเหรียญแบบนี้ค่ะพี่ค่ะดอกตะกรุดดอกนี้เนาะขอที่700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะตะกรุดดอกนี้เนาะขอ700 บาทนะคะลำดับต่อไปจะเป็นมีดค่ะพี่ถอดฝักได้แบบนี้เลยนะคะถอดฝักได้แบบนี้เลยนะ
สวยจัดค่ะพี่ขาสวยจัดเลยนะคะ พี่ดูอักขระดูเส้นสายลายยันต์บอกได้เลยว่าสวยจัดชัดจริงค่ะพี่ขาผิวเดิมๆแบบนี้รายการนี้นะคะมีดเล่มนี้นะคะมีดหมอเนาะพี่ๆเนาะขออนุญาตแบ่งปันนะคะพี่ๆขาเล่มนี้รายการนี้ขอที่800 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา800 บาทนะคะหากพี่ๆท่านใดดูชอบดูใช่จัดไปได้เลยค่ะพี่วันนี้ EP นี้นะคะน้องหยิบพาให้พี่รับชมกันครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้วนะคะหากพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนนะคะ อยากจะปิดพระจากทางร้านน้องไปก็สายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรน้องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ EP นี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ